ค้กสับปะรดอาจดูฉูดฉาดเมื่อแรกเห็นแต่พอทานเข้าไปแล้วก็ต้องยกนิ้วให้เลยเค้กสับปะรดนี้ประกอบไปด้วยเลเยอร์เค้กวานิลากับบัตเตอร์ครีม3ชั้นสุดอร่อยตกแต่งด้วยน้ำตาลเชื่อมรูปกลีบดอกไม้และใบไม้ทำให้เค้กดูเป็นสับปะรดอันสดใสน่าทานสุดๆสตูดิโออาหารจะสอนการสร้างสรรค์ความอร่อยล้ำให้กับโต๊ะอาหารของคุณทีละขั้นตอนเลยค่ะพร้อมหรือยัง